สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุขยะในคลิปนี้เป็นลักษณะของกล่องพลาสติกนะครับผมเป็นกล่องที่เป็นพลาสติกบางครับทีนี้จะนำตัวกล่องคาร์ตันที่เราไม่ได้ใช้แล้วทำเป็นกล่องลิ้นชักกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องกระดาษเหลือใช้ครับผม